สวัสดีค่ะสาวๆหวังว่าจะสบายดีกันนะคะวันนี้เนี่ยวอมจะมาทำเมคอัพทูตอเรียลลุคนี้นะคะซึ่งเป็นลุคที่แบบเป็นสายฝอแบบมีกระนั่นเองนะคะคือวอมคิดว่าลุคนี้นะคะมันเหมาะสำหรับแบบช่วงสปริงซัมเมอร์ในช่วงนี้นะคะในวิดีโอนี้นะคะคือจุดเด่นก็คือคอนแทคเลนส์จาก TTDI นั่นเองนะคะคือทาง TTDI เนี่ยเขาติดต่อวอมมาว่าอยากจะให้วอมลองใส่คอนแทคเลนส์ของเขาแล้วก็มารีวิวแบบลองใช้ให้สาวๆได้ดูกันนั่นเองนะคะคือวอมนะคะซื้อมา2สีนะคะแต่ว่าสีที่วอมใส่อยู่นะคะก็คือ TTDI Polar Light Gray Color นั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบตาสีเทานะคะจะดูแบบวอมคิดว่ามันธรรมชาติมากเลยอะคอนแทคเลนส์ของ TTDI คือถ้าใครเคยดูเมคอัพทูตอเรียลของวอมนะคะคือวอมเนี่ยไม่ค่อยชอบใส่คอนแทคเลนส์เท่าไหร่นะแต่แบบพอมาใส่ยี่ห้อนี้เนี่ยวอมชอบมากเลยนะคะตาแบบมันไม่ระคายเคืองอะถ้าใครอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะก็ไปดูเมคอัพทูตอเรียลกันได้เลยค่ะเอาละค่ะวอมก็แอบไปใส่คอนแทคเลนส์ก่อนแล้วนะคะแล้ววอมก็เตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้นะคะวอมก็จะมาใช้ BB ครีมนะคะในการลงรองพื้น BB ครีมที่วอมใช้ก็คือของ Gino Macree นะคะวอมก็จะลงให้ทั่วหน้าด้วย Real Technique Buffing Brush นั่นเองนะคะคือวอมชอบใช้แปรงนะแต่ว่าเพื่อนใช้มือก็ได้นะคะสำหรับคอนซีลเลอร์นะคะลุคนี้วอมจะใช้ของ Kiko นะคะ Natural Concealer คือช่วงนี้ที่อังกฤษมันยังแบบไม่ร้อนมากวอมก็เลยใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะเพราะว่าคอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยวอมคิดว่ามันค่อนข้างจะบางนะคะแต่ว่าก็สามารถเอามาปกปิดรอยใต้ตาดำได้นิดหน่อยนะคะคือวอมอยากได้ลุคนี้แบบผิวแบบธรรมชาตินะคะแล้วก็อย่างที่สาวๆเห็นนะคะวอมลงในแบบตามที่วอมลงเป็นประจำอยู่แล้วนะคะก็ใต้ตาแล้วก็ไฮไลท์ส่วนต่างๆของใบหน้านะคะสันจมูกคางอะไรอย่างนี้จากนั้นวอมก็จะเซตทุกอย่างด้วยแป้งของ Gino Macree นะคะสำหรับใต้ตานะคะวอมจะใช้ฟองน้ำที่เขาให้มาเซตนะคะแต่ว่าส่วนอื่นๆของใบหน้าเนี่ยวอมจะใช้แปรงเอานะคะก็แบบปัดๆให้ทั่วใบหน้ากันไปเลยเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะวอมก็จะใช้ของ Anastasia นะคะ Deep Brown Pomade นะคะก็วอมจะมาเขียนคิ้วเริ่มจากฐานคิ้วก่อนแล้วก็ค่อยเขียนจากข้างบนนะคะคือช่วงนี้เนี่ยวอมเริ่มเขียนแบบชนิดนี้เนี่ยโปรแล้วแหละเพราะว่าวอมใช้ทุกวันเลยนะคะวอมชอบมากแล้วก็จากนั้นนะคะวอมก็จะมาคอนทัวร์ด้วย Bahama Mama Bronzer นะคะ Bronzer ของ The Balm นะวอมก็จะคอนทัวร์กรอบหน้าปกติของวอมนะคะให้หมดเลยนะคะแล้วก็ตรงส่วนไหล่ผมลงมาด้วยเนาะแล้ววอมก็จะใช้ Bahama Mama Bronzer เนี่ยมาคอนทัวร์จมูกด้วยนะคะจะได้แบบว่าจมูกดูแบบโด่งแล้วก็แบบเล็กลงอะนะว่าวอมมีจมูกใหญ่สำหรับการแต่งตาในลุคนี้นะคะวอมจะใช้มัคคารูนอายแชโดว์นะคะที่ได้มาจาก Beauty Buffet นั่นเองนะคะคือวอมชอบสีนี้มากเลยนะมันเป็นสีที่เรียกชื่อว่าEarl Grey นั่นเองนะคะวอมก็จะมาลงให้ทั่วแบบเปลือกตาเลยคืออยากบอกว่ามันเป็นสีอมพีชที่แบบสวยมากนะคะวอมชอบมากแล้วก็จากนั้นนะคะวอมก็จะใช้แพลเลตของ Anastasia นะคะ Modern Renaissance นะคะวอมก็จะมาใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะวอมก็จะมาลงแบบจิกหางตานะคะแล้ววอมก็ค่อยแบบเกลี่ยขึ้นไปแบบคัดเบ้าตาข้างบนนิดๆนะคะคือแบบไม่ต้องคัดเข้าไปถึงข้างในนะคะคือแบบคัดเข้าไปจนถึงประมาณกึ่งแบบ1/3อ่ะแล้วก็จากนั้นนะคะวอมก็จะใช้สีโทบนะคะแบบวอร์มโทบมาเบลนตรงขอบตาให้มันแบบดูฟุ้งๆหน่อยนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะวอมก็จะใช้สีอายแชโดว์มัคคารูนอันนี้นะคะมาลงตรงขอบตาล่างด้วยนะคะมันจะได้แบบกลืนกันไปนะคะเอาล่ะเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะมาสคาร่าที่วอมจะใช้นะคะก็คือเจ้าโปรดเจ้าประจำของวอมเลยนะก็คือของ Maybelline นะคะ Push Up Angel Mascara นะคะในแบบ waterproof นะเพราะว่าถ้าไม่ waterproof เนี่ยมันแบบปัดไม่ขึ้นจริงๆนะคะแล้วคือวอมชอบรุ่นนี้เนี่ยเพราะว่าแบบมันทำให้ขนตาวอมยาวนะคะเห็นชัดเจนดีนะคะคือแบบบางครั้งวอมปัดอันนี้นะวอมคิดว่าไม่ต้องติดขนตาก็ยังได้เลยสำหรับขนตาวอมนะแล้วก็จากนั้นนะคะวอมก็จะใช้สีมุกหน่อยนะคะที่อยู่ใน Modern Renaissance รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดมันคือสีเวอร์เมียนะคะมาไฮไลท์หัวตานะคะแล้วจากนั้นนะคะวอมก็จะมาดัดขนตาอีกนิดนึงแบบว่าเก็บรายละเอียดนะคะมาถึงไฮไลท์ของลุคนี้นะคะลุคนี้ก็จะต้องมีกระใช่ไหมคะวอมก็จะมาใช้บราวน์ไลเนอร์ของเหมยลินดานะคะวอมก็จะมาจุดตรงบริเวณเริ่มจากจมูกก่อนนะคะตรงแบบข้างๆจมูกนะคะวอมก็จะจุดแบบเยอะๆเลยแล้ววอมก็จะแบบค่อยจุดกระจายมาตรงบริเวณใต้ตานะคะ
แบบวอร์มจะเน้นจุดตรงบริเวณข้างๆจมูกมากกว่านะคะเพราะว่าคือถ้าใครแบบว่าเคยเห็นคนที่มีกระเนี่ยเขาก็จะแบบมีตรงบริเวณจมูกเยอะใช่ไหมแล้วก็แบบค่อยแบบกระจายออกไปนั่นเองนะคะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยมี reference สำหรับลุคนี้ก็ดีนะคะหลังจากสาวๆพอใจกับกระแล้วนะคะก็วอร์มจะมาลงบลัชนะคะคือแนะนำว่าให้เป็นบลัชที่มีแบบทั้งสีชมพูทั้งสีพีชนะคะรวมอยู่ด้วยกันเพราะว่าวอร์มจะมาผสมสีพีชกับสีชมพูเข้าด้วยกันนะคะแต่ว่าเน้นสีพีชมากกว่านะคะแล้ววอร์มก็จะมาลงตรงบริเวณที่วอร์มจุดกระไปนั่นเองนะคะแบบลงทับบริเวณตรงที่เป็นจมูกด้วยนะคะแบบคือปาดจมูกไปเลยนะคะพูดง่ายๆต่อมานะคะวอร์มก็จะใช้ดิปบาวของ Anastasia นะคะกับผู้กันอันเล็กๆนะคะที่สาวๆมีนะคะวอร์มก็จะมาจุดซ้ำอีกทีนึงนะคะตรงบริเวณจมูกแล้วก็แบบใช้นิ้วของวอร์มเนี่ยมาเกลี่ยให้เข้ากันนะคะวอร์มก็จะมาเน้นตรงบริเวณข้างแก้มนิดนึงด้วยนะคะคือมันจะได้แบบเห็นชัดขึ้นนะคะแล้วคือที่วอร์มลงเป็น2เลเยอร์เนี่ยมันจะทำให้ดูแบบกระของเราเนี่ยดูธรรมชาติขึ้นนะพอเสร็จแล้วนะคะวอร์มก็จะใช้นิ้วของวอร์มเนี่ยนะคะมาเบลนด์ให้เข้ากันสำหรับลิปสติกในลุคนี้นะคะวอร์มจะใช้ของ NYX นะคะ Lingerie นะคะสีที่มีชื่อว่า Ruffle Trim นะคะมาลงให้ทั่วปากเลยเนาะพอแต่งหน้าเสร็จนะคะวอร์มก็จะใช้ Urban Decay นะคะ Setting Spray นะคะ All Nighter มาเซตทุกอย่างให้เข้ากันแล้วสาวๆก็สามารถแบบทำผมให้เข้ากับลุคแล้วก็แต่งตัวไปแล้วก็เสร็จแล้วนะคะลุคนี้คือวอร์มคิดว่าลุคนี้เนี่ยมันเหมาะกับสีตาแบบนี้นะคะวอร์มก็เลยแบบcreate ลุคนี้มาให้สาวๆได้ดูกันนะคะถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Contact Lens อันนี้นะคะเดี๋ยววอร์มจะลิงก์ดีเทลแล้วก็อธิบายทุกอย่างไว้ใน description box ด้านล่างเลยนะคะหรือว่าจะไปดูที่เว็บไซต์เขาก็ได้นะคะวอร์มก็จะมีเว็บไซต์ให้ตรงวิดีโอสักที่หนึ่งถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วอร์มด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตามวอร์มเนี่ยอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ